เอาเลย สุขสันต์อุ้ยอ่อนใหม่เลยสุขสันต์วันปีใหม่เลยไม่เจ็บอ่ะ คือว่าไฟเย็น ไม่เจ็บเหรอ มันเกลียดตรงไหน ไม่ วะ เจ็บมันนี่รู้ว่าเป็นวันอ่ะมันเกิดดิอะไรลูกค้ามันเกิดร้านใครบอกมึง ถ่ายวิดีโอ เนี่ย โอ้ยรู้มาอีกแต่เฮ้เจ๊จ้าถึงซีนะ บินไม่ใช่บิน บินเอ้ย บินเข้าไปดีเลยมันเกิดเด้อตายรู้บ่จะหาย เจ้าเว้ยเจ้าเว้ย รู้บ่นี่เอาแก้ว ผมมีเจ้าของแบบ เอาวางอยู่ กิ วิ น น ได้ รู้ กิน บ่ ได้ เดี๋ยวจะลอก